มันจะซูมได้10 เท่านะคะทุกคนค่อยๆไปเลยจ้านู่นนะคะทุกคนนู่นเลยนะมองเห็นเกาะล้านเลยนะคะทุกคนเขาแข่งเรือกันอันนี้ซูมที่10 เท่านะคะทุกคนของกล้อง S23 Ultra 5G นะคะโอ้โหแพทยืนซูมจากหาดจอมเทียนเลยนะคะทุกคนนู่นเลยนะมองเห็นเกาะล้านแบบชัดมากเลยนะทุกคนที่เป็นภูเขานั่นคือเกาะล้านนะซูมที่10 เท่านะคะตรงโน้นนะคะที่เป็นเต็นท์ขาวๆเขาก็จะมีงานที่แพทบอกเมื่อคืนนะที่ว่าเป็นตรงที่มีคอนเสิร์ตนะคะเลยนะซูมแข่งเรือนะคะทุกคนให้ดูโอ้โหเธอเลิศมากเลย